Butterfly Effect คือทฤษฎีผีเสื้อขยับปีกจากดักแด้หรือตัวหนอนกลายเป็นจิตวิญญาณใหม่ที่เราเรียกว่าการเกิดใหม่ทางจิตวิญญาณการรีเบิร์สของตัวดักแด้หรือหนอนเป็นผีเสื้อคือชีวิตที่สองซึ่งเราทุกคนกำลังได้รับประสบการณ์และโอกาสนี้ในการเปลี่ยนแปลงชีวิตในศตวรรษใหม่นี่คือการจูนจิตแบบโฮโมดิอุสการจูนจิตเพื่อค้นพบสุดยอดของชีวิตที่ล้ำเลิศที่สุดบนดาวเคราะห์ดวงนี้วิธีการอันแสนวิเศษของการใช้ชีวิตแบบอัลกอริทึมไลฟ์คือการค้นพบวิธีการใช้ชีวิตที่แตกต่างจากเดิมอย่างสิ้นเชิงปลดล็อกตัวเองจากการดิ้นรนและมีอิสระจากโลกใบเก่ามีชีวิตแบบไม่ต้องฝืนทนไม่ต้องใช้ชีวิตอย่างมีข้อแม้และมีชีวิตอย่างเหนือกว่าใช้ชีวิตได้ยอดเยี่ยมกว่าเราจะใช้ชีวิตเหมือนเดิมไปทำไมแน่นอนกระบวนการแห่งการจูนจิต Awakening ในศตวรรษใหม่นี้คือจุดเริ่มต้นของการตั้งรหัสลับเพื่อไขปริศนาชีวิตและปลดล็อกกุญแจลับแห่งจักรวาลมันคือการค้นพบระบบปฏิบัติการอัจฉริยะเพื่อทำให้เราสามารถใช้ชีวิตอย่างล้ำเลิศและมหัศจรรย์ที่สุดโลกใบนี้ได้เมื่อเราจดจำตัวเองได้ว่าเราคือใครและเรามาอยู่ในโลกนี้ทำไมเราจะมีชีวิตแบบไหนเราจะใช้ชีวิตอย่างไรและที่สำคัญที่สุดเราได้ค้นพบภารกิจแห่งการเกิดมาเป็นมนุษย์บนโลกใบนี้แล้วกระบวนการแห่งการจูนจิตอัจฉริยะอัลกอริทึมเป็นกระบวนการแห่งวิทยาศาสตร์ที่ผสมผสานกับปัญญาญาณและศิลปะในการใช้ชีวิตของโลกยุคใหม่มันเป็นการตั้งรหัสลับจิตใต้สำนึกสู่ชีวิตที่แสนล้ำเลิศที่สุดและแน่นอนมันคือการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณที่เราจะหลุดพ้นไปจากการดิ้นรนหาเลี้ยงชีพและการใช้ชีวิตที่เหนือกว่าในแบบของคนที่สามารถดึงดูดกฎแห่งจักรวาล The Law of Attraction กฎแห่งแรงดึงดูดอันแสนมหัศจรรย์ของโลกนำมาใช้ชีวิตได้อย่างยอดเยี่ยมไม่เพียงแต่จะเป็นแรงบันดาลใจและสามารถถ่ายทอดประสบการณ์นี้ให้กับผู้คนทั่วโลกได้แล้วเรายังใช้ชีวิตอย่างยอดเยี่ยมที่สุดได้ด้วยตัวเองนี่คือ Awakening การจูนจิตสุดยอดที่สุดในแบบของการตั้งรหัสลับชีวิต Algorithm Life ปรากฏการณ์ที่กำลังเปลี่ยนโฉมหน้าประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติไปตลอดกาล